เดี๋ยวก่อนเรียนน้องๆมีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะเข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลยสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะพี่ก็จะมาเข้าสู่บทที่4ของโลกดาราศาสตร์แล้วก็อวกาศเล่ม2กันแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะไปหาหนังสือมาอ่านประกอบความเข้าใจหรือว่าอาจจะเรียนแล้วอยากศึกษาเพิ่มเติมเนาะก็สามารถไปหาหนังสืออ่านได้นะคะโดยที่หนังสือที่พี่อ้างอิงจากการสอนในครั้งนี้หลักๆเลยนะคะก็จะมาจากหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมของสสวทเนาะวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศเล่ม2ชั้นม.ปลายนะคะโอเคก็จนถึงเทปนี้เนาะเราก็ได้เรียนไปเรื่องบทที่1กันแล้วก็คือเรื่องบรรยากาศบทที่2เราก็เรียนแล้วเนาะเรื่องการหมุนเวียนของระบบลมของโลกแล้วก็การหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรและบทที่3เนี่ยเราก็เพิ่งจะจบไปเมื่อเทปที่แล้วก็คือเรื่องเมฆแล้วก็การเกิดเมฆทีนี้ในบทที่4นะคะเราจะมาเข้าสู่เรื่องพายุและมรสุมกันก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราจะเรียนหัวข้ออะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาเขียนให้น้องดูกันง่ายๆอีกทีหนึ่งเนาะเรื่องพายุและมรสุมนะคะพี่ก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งเนาะก็คือฝั่งพายุกับฝั่งมรสุมฝั่งพายุเนี่ยก็จะแบ่งหัวข้อเป็นหัวข้ออีกทั้งหมด3หัวข้ออันแรกนะคะก็คือพายุฝนฟ้าคะนองอันที่2ก็คือทอร์นาโดส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือพายุหมุนเขตร้อนสำหรับฝั่งมรสุมเนี่ยพี่ก็จะแบ่งออกเป็น3หัวข้อเหมือนกันหัวข้อแรกนะคะก็คือเรื่องการเกิดมรสุมหัวข้อที่2นะคะก็คืออิทธิพลของมรสุมที่มีต่อประเทศไทยนะและหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องร่องมรสุมทีนี้ทุกครั้งที่พี่จะสอนนะคะพี่ก็จะบอกน้องๆก่อนว่าทำไมเราถึงต้องเรียนสิ่งที่เรากำลังจะเรียนด้วยเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะทำไมเราต้องเรียนเรื่องพายุและมรสุมด้วยเพราะว่าการเรียนเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้สามารถรู้วิธีรับมือกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นและก็ลดผลกระทบให้เหลือน้อยที่สุดจากข่าวเนาะเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพายุเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็มีมรสุมซึ่งเจ้า2ตัวนี้เนี่ยเวลาเกิดเนี่ยมันก็มักจะสร้างความเสียหายซึ่งเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างจะใหญ่มากให้กับแต่ละชุมชนนั้นๆหรือว่าบางทีนี่อาจจะเป็นระดับเมืองเลยนะคะดังนั้นเนี่ยการเรียนเรื่องนี้ก็จะทำให้เรานะคะสามารถที่จะรู้ว่ามันจะเกิดความเสียหายระดับไหนแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรที่จะรับมือกับมันยังไงเพื่อที่จะลดผลกระทบหรือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยให้มันเหลือน้อยที่สุดนั่นเองค่ะก็เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกของพายุกันก่อนเลยก็คือเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองนะคะพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็เป็นชื่อที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีเนาะว่ามันก็คือพายุที่เกิดขึ้นในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้องซึ่งก่อนหน้านี้เราก็คุ้นเคยกับคำว่าฝนฟ้าคะนองกันไปอยู่มากแล้วนะคะไหนลองทบทวนเล่นๆฝนฟ้าคะนองนี้จะเกิดเมื่อ
มีเมฆชนิดอะไรนะคะ เมฆที่เกาะตัวในแนวตั้งเนาะชื่อว่า cumulonimbus ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปทวนนะคะ ทีนี้ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็คือท้องฟ้ามืดครึ้มลมกระโชกแรงการที่มันมีคำว่าพายุเพิ่มมาเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างแรกที่สังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือท้องฟ้าจะมืดและมีลมกระโชกแรงนะคะและการที่มันเป็นฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็จะมีทั้งฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ฝนตกหนักฟ้าผ่าเนาะแล้วก็ฝนตกหนักหรือบางครั้งนะคะถ้าสภาพอากาศแปรปรวนมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดลูกเห็บซึ่งเจ้าพายุฝนฟ้าคะนองนี้นะคะในประเทศเราเนี่ยเราก็พบบ่อยๆเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นตามฤดูกาลโดยเฉพาะช่วงที่ร้อนอบอ้าวนะคะหรือว่าเป็นบริเวณที่ร้อนอบอ้าวเช่นบริเวณศูนย์สูตรเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นตลอดทั้งปีถ้าเป็นประเทศไทยก็เกิดขึ้นตลอดปีเหมือนกันแต่ว่าจะมีช่วงที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆหรือว่าหนักๆแล้วก็รุนแรงเนี่ยคือช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนาก็คือเป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศไทยนะคะเพราะว่าอากาศเนี่ยจะร้อนอบอ้าวมากๆก็จะรุนแรงจนเรียกว่าพายุนั่นเองซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนก็เลยเรียกว่าพายุฤดูร้อนนะคะทีนี้เรามาดูว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะฟ้าผ่าเนี่ยรู้ไหมว่าที่เราเรียกกันว่าฟ้าผ่าเนี่ยจริงๆมันคืออะไรฟ้าผ่านะคะก็เกิดจากการที่ท้องฟ้าเนี่ยแลกประจุกับดินก็คือในท้องฟ้ามันจะมีเมฆซึ่งเมฆนะคะก็จะมีทั้งประจุบวกก็ประจุลบซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องการประจุลบมากๆเพื่อที่จะได้มาชดเชยประจุบวกที่มีอยู่มันก็จะส่งถ่ายประจุบวกให้กับพื้นดินแล้วพื้นดินก็จะเอาประจุลบขึ้นมาให้ท้องฟ้าดังนั้นเนี่ยในการแลกประจุกันระหว่างท้องฟ้ากับพื้นดินเนี่ยก็จะทำให้เกิดสายฟ้าที่เราเห็นได้ก็เรียกว่าฟ้าผ่านั่นเองนอกจากฟ้าผ่าแล้วก็ยังมีฟ้าแลบเนี่ยก็คือคล้ายๆกับฟ้าผ่าแต่ว่าจะเป็นการแลกประจุกันเองระหว่างท้องฟ้ากับท้องฟ้าก็คือก้อนเมฆแต่ละก้อนเนี่ยก็จะมีประจุไม่เท่ากันสมมติว่าก้อนนี้เนี่ยมีประจุบวกมากกว่าก้อนนี้มีประจุลบเยอะกว่ามันก็จะไปแลกเปลี่ยนเอาประจุลบไปให้แล้วก็เอาประจุบวกกลับคืนมาแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดสายฟ้าเกิดขึ้นบนท้องฟ้าซึ่งเราจะเรียกกันว่าฟ้าแลบแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือฟ้าร้องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากคือมันเป็นแค่เสียงที่เกิดขึ้นตอนที่มีการถ่ายเทประจุนั่นเองทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะไปเจอคำถามที่ว่ารู้หรือไม่ทำไมเวลาเกิดฟ้าแลบกับฟ้าร้องเนี่ยเรามักจะเห็นฟ้าแลบก่อนเสมอด้วยนะหรือว่าเวลาแบบสมมุติว่ามันเกิดฟ้าแลบมาละ
ต่อไปเรารู้แน่ๆว่าอีกสักพักหนึ่งมันจะมีฟ้าร้องตามมาแล้วก็จะอุดหูกันไว้ก่อนอันนี้นะคะก็ฝากไว้ให้คิดเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยตอนหลังๆเนาะให้น้องๆเก็บไปคิดกันก่อนโอเคต่อมาค่ะเรามาดูกันว่าพายุฝนฟ้าคะนองที่เราเรียนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะสิ่งที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะก็คือเมฆค่ะซึ่งเมฆที่สำคัญมากเลยก็คือเมฆคิวมูลัสประกอบกับลมแรงนะคะก็จะทำให้เมฆคิวมูลัสเนี้ยมันก่อตัวขึ้นเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสพอมันก่อตัวขึ้นนะคะเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยเป็นเมฆที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองนี้แหละค่ะซึ่งปัจจัยในการเกิดขึ้นนะคะก็ต้อง1คืออากาศร้อนและมีความชื้นสูงก็คือที่บริเวณศูนย์สูตรเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเนาะเพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยก็คืออากาศไม่มีเสถียรภาพมันก็จะทำให้เกิดพายุหรือว่าการแปรปรวนของอากาศได้ง่ายนั่นเองนอกจากนี้มันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกก็คือปัจจัยที่ทำให้อากาศลอยตัวขึ้นเพราะว่ายิ่งอากาศลอยตัวมากขึ้นมันก็จะมีโอกาสเกิดเมฆคิวมูโลนิมบัสมากขึ้นซึ่งเจ้าเมฆตัวนี้ก็จะไปทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองตามมานั่นเองปัจจัยที่ทำให้เกิดอากาศลอยตัวขึ้นอื่นๆก็อย่างเช่นพื้นมีอุณหภูมิสูงหรืออากาศร้อนเคลื่อนตัวไหลผ่านภูเขาสูงเป็นต้นนะคะทีนี้เรามาดูว่าในการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะก็จะแบ่งง่ายๆออกเป็น3ขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าขั้นก่อตัวก็คือตอนแรกไม่มีอะไรเนาะแล้วมันก็จะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆขั้นที่2เนี่ยจะเรียกว่าขั้นเจริญเติบโตเต็มที่หรือว่าขั้นเจริญเต็มที่ก็ได้เนาะก็คือเป็นขั้นที่รุนแรงที่สุดแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็จะเบาลงเรียกว่าขั้นสลายตัวเรามาดูกันที่ขั้นแรกกันก่อนก็คือขั้นก่อตัวขั้นก่อตัวเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่า cumulus stage cumulus stage เนี่ยก็คือขั้นที่ยังเป็นเมฆ cumulus อยู่นะคะมันเกิดจากอากาศร้อนลอยตัวขึ้นคุณแม้อากาศร้อนลอยตัวขึ้นการที่อากาศร้อนลอยตัวขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเมฆนั่นเองก็คือกลั่นตัวเป็นละอองน้ำแต่ถึงกลั่นตัวแล้วก็ยังร้อนกว่าอากาศที่อยู่รอบข้างอีกเนาะพอมันร้อนกว่าเนี่ยมันก็จะยิ่งอบอ้าวพออากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยจะมีลมชนิดหนึ่งนะคะซึ่งพัดขึ้นจากฐานเมฆสู่ยอดเมฆอันนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่เนาะซึ่งลมนี้เราจะเรียกเพื่อภาษาอังกฤษนะคะว่า updraft การที่มันมีลมพัดขึ้นจากฐานไปสู่ยอดเมฆเนี่ยทำให้มีการสะสมของละอองน้ำต่อเนื่องขึ้นไปในแนวตั้งเมฆนะคะก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี้ก็จะเป็นขั้นก่อตัวต่อมาก็คือขั้นเจริญเต็มที่เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะเรียนจบแล้วอย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามว่าในแอปได้เลย
และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ บวกกันนั่นเองก็หมายความ อืม กินไปดูความรู้ไปก็ได้นะคะ มี2คูณกันอยู่2n ตัว ถ้ามันจับมาคูณรวมกันหมดเลย มันก็ต้องมี 4n บวก 2n ตัวจริงไหม